สวัสดีค่ะกลับมาคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะคะวันนี้เราจะมาลองสำรวจเนื้อหาจากเรื่องเกิดใหม่เป็นทวงหนี้แห่งโลกเวทมนต์ตอนที่4ที่ชื่อตอนปีศาจสัญญาครับผม ตอนนี้จะพาเราไปดูโลกเวทมนต์ที่น่าสนใจมาก คือพลังเนี่ยไม่ได้มาจากพรสวรรค์อย่างเดียวนะครับ แต่มันยืมมาได้ด้วย ผ่านการทำสัญญากับปีศาจใช่ค่ะแล้วเราจะมองเรื่องนี้ผ่านมุมมองของผู้บรรยายที่เป็นเอ่อผู้ทวงหนี้แห่งมิติมืดเพื่อจะเข้าใจว่าหนี้ในโลกนี้โดยเฉพาะหนี้จากสัญญาแบบเนี้ยมันมีความหมายลึกซึ้งกว่าแค่พลังงานยังไงบ้าง ถูกต้องครับ คือมันไม่ใช่แค่การเลขเปลี่ยนธรรมดา เปิดเรื่องมาเราก็เจอกับนักเวทฝึกหัดคนหนึ่งเลยนะคะเขาดูเหมือนจะไม่มีพรสวรรค์ด้านเวทมนต์เลยแต่เก่งเรื่องเอ่อโกหกใช่ครับ แล้วเขาก็ต้องการพลัง คืออยากจะชนะการประลองให้ได้ การที่เขาหันไปพึ่งทางลัดแบบเนี้ยมันสะท้อนอะไรเกี่ยวกับสังคมหรือแรงกดดันในโลกนั้นบ้างไหมคะก็น่าคิดนะครับ อาจจะเป็นไปได้ว่าสังคมเขาให้ค่ากับผลลัพธ์ชัยชนะมากๆ จนบางคนยอมเสี่ยงกับอะไรที่มันอันตรายแบบนี้เขาก็เลยไปทำสัญญากับปีศาจเงาสินะคะ ครับ ใช้เลือดเซ็นสัญญาเลย แลกกับพลังวิเศษแบบเฉพาะกิจ ซึ่งน่าสนใจนะ คือมันไม่ใช่การสร้างพลังขึ้นมาใหม่ แต่เป็นการแบบว่ากู้ยืมกู้ยืมครับ ที่มีเงื่อนไขผูกมัดทางจิตวิญญาณด้วย หูฟังดูน่ากลัวแล้วเขาก็ชนะการประลองสมใจได้ทุกอย่างที่ต้องการ ใช่ครับ ชนะได้ชื่อเสียงเงินทอง แต่กลับลืมสัญญาไปซะงั้นเหมือนปัญหาจบง่ายแค่ลืมไปงั้นเหรอคะในโลกนี้มันไม่ง่ายแบบนั้นสิครับ คือผู้บรรยายหรือผู้ทวงหนี้เนี่ยเขาบังเอิญไปเจอชื่อนักเวทคนนี้เข้าพอดีในสมุดสัญญาผู้หลงลืม เจอตอนไหนคะตอนกำลังเดินทางในนรกพอดีเลยครับ แล้วที่น่าสนใจกว่านั้นคือ ผู้ทวงหนี้จำได้ด้วยว่านักเวทคนนี้คือศิษย์เก่าในชาติก่อน เอ้ามีเรื่องชาติก่อนมาเกี่ยวด้วยใช่ครับ เคยยืมเงินผู้ทวงหนี้ไปแล้วไม่คืน เอาเงินไปซื้อเหล้าแทนที่จะซื้อตำราคาถา อะไรแบบนั้น โอ้โหแสดงว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาผิดสัญญามันเหมือนเป็นรูปแบบพฤติกรรมเหรอคะเป็นไปได้ครับ เหมือนเรื่องนี้จะบอกใบ้ว่า การปิดสัญญาหรือหนี้สินเนี่ย มันอาจจะฝังลึกข้ามภพข้ามชาติได้เลย งั้นการทวงหนี้ครั้งนี้มันก็เลยซับซ้อนกว่าแค่เรื่องสัญญาปีศาจแล้วสิคะแน่นอนครับ พอผู้ทวงหนี้ไปเจอจอมเวทในปัจจุบันเนี่ย ซึ่งก็คืออดีตนักเวทฝึกหัดคนนั้นแหละครับคำทวงถามมันเลยน่าสนใจมาก ไม่ใช่แค่เรื่องสัญญา แต่รวมถึงความไว้ใจด้วยประโยคนี้กินใจมากเลยค่ะมันเหมือนยกระดับหนี้สินนี้ไปไกลกว่าแค่พลังที่ยืมมาเฉยๆเลยนะคะ ถูกต้องครับ มันชี้ให้เห็นเลยว่าหนี้ในเรื่องเนี่ยไม่ได้วัดค่าด้วยวัตถุหรือพลังอย่างเดียว แต่มันรวมถึงความสัมพันธ์ ความเชื่อใจที่แบบว่าถูกทำลายไปด้วย แล้วปฏิกิริยาของจอมเวทเป็นยังไงบ้างคะพอโดนทวงแบบนี้ก็เหมือนเดิมเลยครับ คือหัวเราะเยาะแล้วก็ปฏิเสธหน้าตาเฉย เหมือนที่เคยทำในอดีตชาติใช่ครับ แสดงให้เห็นว่าบางทีแก่นแท้ของคนเรา มันอาจจะไม่เปลี่ยนไปง่ายๆ ตามเวลาหรือสถานะทางสังคมเลย แต่คราวนี้ไม่เหมือนเดิมเพราะผู้ทวงหนี้มีหลักฐานครับ มีสมุดสัญญาที่หมึกยังไม่แห้งเป็นหลักฐานมัดตัว พร้อมกับคำพูดที่แบบเจ็บจี๊ดเลยนะคะปีศาจอาจลืมเจ้าแต่ข้าไม่ลืมเป็นการตอกย้ำว่าหนีไม่พ้นแน่ๆครับ แล้วผลของการผิดสัญญาคืออะไรคะโดนลงโทษยังไงคะผลก็ตามมาทันทีเลยครับ แต่ไม่ใช่การลงโทษทางกายโดยตรงนะ ผู้ทวงหนี้กระชากเงาของจอมเวทออกมา เงาที่ติดตัวเราเนี่ยนะคะ ใช่ครับ แต่เงาที่ออกมา มันกลายเป็นร่างจริงของปีศาจที่เขาทำสัญญาด้วย ซึ่งมันถูกหล่อเลี้ยงเติบโตขึ้นมาจากคำโกหก การบิดพลิ้วสัญญาของตัวจอมเวทเอง โหเหมือนกับว่าหนี้ที่เขาพยายามจะหนีหรือลืมเนี่ยมันไม่ได้หายไปไหนเลย แต่กลับกลายเป็นส่วนหนึ่งของตัวตนเขาเองที่มันกัดกินอยู่ข้างในแบบนี้หรือเปล่าคะ ใช่เลยครับ เป็นภาพสะท้อนที่ทรงพลังมาก มันไม่ใช่แค่การลงโทษจากข้างนอก แต่มันคือผลของกรรมที่สร้างขึ้นจากข้างในตัวเอง น่ากลัวเหมือนกันนะคะ ครับ แต่ผู้ทวงหนี้ก็ไม่ได้เอาชีวิตจอมเวทนะ เขากลับทิ้งปากกากับกระดาษเปล่าไว้ให้ ทิ้งไว้ทำไมคะ พร้อมกับข้อความท้าทายครับว่าเซ็นใหม่อีกครั้งได้ แต่คราวนี้จงชดใช้ให้ครบ ประโยคนี้ทิ้งปมใหญ่เลย จงชดใช้ให้ครบ
ในเมื่อนี่มันไม่ใช่แค่พลัง แล้วแต่มันผูกพันกับความไว้วางใจ การทรยศ การชดใช้ให้ครบเนี่ยมันจะหน้าตาเป็นยังไงได้บ้างคะเนี่ยแหละครับคือหัวใจสำคัญที่เรื่องทิ้งไว้ให้เราคิดต่อว่านี่บางอย่างมันลึกซึ้งกว่าเงินทองหรือพลังอำนาจจริงๆมันคือความผูกพันที่ถูกทรยศการชดใช้มันก็เลยอาจจะต้องซับซ้อนกว่าแค่การคืนของที่ยืมมาเฉยเป็นการย้ำเตือนว่าสุดท้ายแล้ว ไม่มีพลังใดที่ได้มาฟรีจริง ๆถูกต้องครับทุกการกระทำมันมีราคาที่ต้องจ่ายเสมอไม่ทางใดก็ทางหนึ่งๆ สรุปแล้วการคุยกันวันนี้ทำให้เห็นภาพชัดขึ้นเลยนะคะว่า สัญญาโดยเฉพาะกับพลังอำนาจที่มองไม่เห็นเนี่ยมันมาพร้อมกับราคาที่ต้องจ่ายเสมอจริง ๆ ครับและหนี้สินพวกนี้มันติดตามตัวเราไปได้ด้วยไม่ว่าจะเปลี่ยนภพชาติหรือรูปแบบมันจะเปลี่ยนไปแค่ไหนก็ตามแล้วก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้คิดต่อ ว่าการชดใช้ให้ครบสำหรับหนี้สินทางใจหนี้ที่มันเกิดจากการทรยศความไว้วางใจแบบเนี้ยมันหมายความว่ายังไงกันแน่ ใช่ครับแล้วมันจะสามารถชำระล้างกันได้จริงๆหรือจะทำได้อย่างไรเป็นคำถามที่น่าจะติดอยู่ในใจไปอีกนานเลยค่ะ ก่อนจะจากกันวันนี้มีเสียงกระซิบปิดท้ายจากในเรื่องด้วยใช่ไหมคะ ครับเสียงกระซิบที่ว่าข้าให้เจ้ายืมพลังแต่ผู้ทวงหนี้คือเขาเหมือนกับการตอกย้ำครั้งสุดท้ายถึงกลไกของหนี้และการทวงถามที่ดูเหมือนจะหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยจริงๆครับค่ะสำหรับวันนี้ก็คงต้องหมดเวลาลงแล้ว กลับมาพบกับการคุยเจาะลึกแบบนี้ได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีครับ